จอกันหน้าโรงเรียนเจ้าสาวครับหน้าโรงเรียนเซนต์ปอนค่ะผมไปเที่ยวแถวนั้นแล้วไปเจอเขาเดินอยู่กับเพื่อนเขาครับสองสาวค่ะฉันเคยเห็นท้องฟ้ากำลังเปลี่ยนสีชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นแต่เขาไม่ชอบผมตั้งแต่แรกครับตามจีบมา4 ปีได้ครับถึงเขาถึงจะยอมเป็นแฟนฉันเคยได้กลิ่นอยู่ว่ายวนเหมือนแสนพันล้านฉันเคยเขาเสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่ปีแรกที่เขาจีบเราจนถึง4ปีที่เราใจอ่อนเขาก็ยังอยู่ข้างๆเราคงมีแค่คนที่ทำให้หวั่นไหวชอบรอยยิ้มเขาตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นนะครับเวลาท้อเวลาเครียดอะไรมาถ้าเห็นนี้เขายิ้มก็พอแล้วก็เลยคิดว่ารอยยิ้มนี้น่าจะเก็บไว้ใกล้ตัวดีกว่าแต่ต่างอย่างนี้ก็คงจะมีแค่คุณคบกัน5ปี6ปี7ปี8ปี9ปี10ปี11ปีก็ยังถามอยู่ทุกปีแต่ก็เหมือนกับเราไม่เคยคิดว่าเขาจะมาขอเราแต่งงานค่ะขอแต่งงานแต่ฝ่ายที่จะร้องไห้คือฝ่ายผมนะส่วนเขาหัวเราะอย่างเดียวเขาตลกผมอย่างเดียวเลยเคยเห็นท้องฟ้ากำลังเปลี่ยนสีขอบคุณที่รักครอบครัวฝนเหมือนกับรักฝนเหมือนที่ฝนรักขอบคุณที่รักน้องรักแม่รักพ่อของฝนฉันเคยสัมผัสรสต่างๆที่ปลายลิ้นฉันเคยได้กลิ่นอยู่ว่ายวนเหมือนแสนพันล้านฉันเคยทดสอบมาเกือบหมดทุกสิ่งได้ยินมาเกือบทุกอย่างเดินทางมานานเพื่อจะพบคำขอบคุณที่ทนกับความเอาแต่ใจอินดี้บ้าบอคอแตกของผมขอบคุณที่ยอมรับที่จะมีชีวิตคู่มีอนาคตมีสิ่งดีๆมีชีวิตครอบครัวใหม่กับผมผมสัญญาว่าจะดูแลตลอดไปครับแต่งงานวันที่25มกราปี59ครับขอที่บ้านเพราะบ้านผมเองจัดจัดฉากจัดรูปจัดลูกโป่งแล้วก็เปิดเพลงอย่าเปลี่ยนไปของโรสซิลินทิพย์ที่ผมชอบเพลงนี้นะผมว่าผมชอบเท่านี้แหละคือจะดูแลเธอไปจนตายเคียงข้างจนวันสุดท้ายจนทุกลมหายใจที่ยังมีอยู่เนี่ยชอบท่อนเนี่ยครับแล้วก็คุกเข่าขอเขาแต่งงานวันนั้นจะดูแลเธอไปจนเก